ว่าคงมีน้อยคนที่จะเห็นความสำคัญของการทำพินัยกรรมหรือบางคนก็อาจจะไม่แน่ใจว่าควรทำไหมบางคนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเราเพราะเรามีสมาชิกครอบครัวจำนวนน้อยก็ไม่น่าจะต้องยุ่งยากไปทำพินัยกรรมหรือบางคนก็ถือเรื่องโชคลางหรือไม่อยากจะพูดถึงทั้งที่จริงแล้วพินัยกรรมคือการวางแผนมรดกที่สำคัญไม่แพ้กับการวางแผนการเกษียณค่ะและเราอยากจะให้ผู้สูงวัยทุกคนให้ความสำคัญก่อนจะไปติดตามรายละเอียดนะคะฝากทุกท่านที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์และท่านใดที่ชมผ่าน YouTube ช่วยกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราคัดสรรมาให้ค่ะสวัสดีค่ะหลายคนอาจจะมองว่าพินัยกรรมเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่เรื่องไม่คาดฝันนั้นเกิดขึ้นได้เสมอค่ะและจริงอยู่ที่มรดกทุกอย่างสามารถส่งต่อให้ทายาทคนในครอบครัวเราได้โดยที่ไม่ต้องกรอกเอกสารทำพินัยกรรมเสมอไปแต่รู้หรือไม่คะว่าจริงๆแล้วการยื่นเรื่องเพื่อขอรับมรดกที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นั้นนะคะจะมีเรื่องยุ่งยากมากกว่าที่คิดค่ะก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับพินัยกรรมกันก่อนว่าต้องเป็นคนรวยเท่านั้นจึงทำได้จริงหรือหลายคนนะคะติดภาพว่าการทำพินัยกรรมต้องเป็นเรื่องของคนรวยหรือเป็นคนที่มีมรดกมากมายเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วไม่จำเป็นเสมอไปค่ะเพราะคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราท่านเนี่ยก็สามารถทำพินัยกรรมได้เพราะมรดกไม่ได้หมายถึงแค่เงินของผู้ที่เสียชีวิตไปเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมถึงบ้านที่ดินเงินที่มีลูกหนี้ยืมไปและยังจ่ายไม่ครบค่าเช่าดอกเบี้ยหรือแม้แต่เงินปันผลจากกองทุนหรือจากการทำประกันต่างๆและรวมไปถึงหนี้สินของผู้ตายอีกด้วยค่ะแน่นอนว่าถ้าเป็นหนี้สินอาจจะไม่มีปัญหานักเพราะเจ้าหนี้ย่อมติดตามถึงผลประโยชน์ของตัวเองและผู้ที่จะมารับผิดชอบหนี้สินต่อแต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่ทายาทของผู้ตายควรจะได้รับนี่สิคะหากไม่ทำพินัยกรรมแจกแจงหรือแจ้งเอาไว้เนี่ยอาจจะทำให้เราตกหล่นเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่ควรได้รับก็เป็นได้ค่ะถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้จะแบ่งมรดกยังไงก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าโดยในทางกฎหมายแล้วจะแบ่งทายาทออกเป็น2ประเภทค่ะคือ 1. ทายาทโดยธรรมคือทายาทที่มีสิทธิตามกฎหมายโดยกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่าบุคคลตามสายเลือดดังต่อไปนี้จะเป็นผู้ที่สืบทอดมรดกโดยทันทีเช่นบุตรของผู้ตายบิดามารดาของผู้ตายคู่สมรสของผู้ตายเป็นต้น 2. ทายาทโดยพินัยกรรมคือเป็นเรื่องของผู้ตายทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้ซึ่งอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้จะทำยกให้ใครแม้ไม่ใช่ญาติของตนก็ได้ค่ะโดยจะเรียกทายาทประเภทนี้ว่าผู้รับพินัยกรรมปกตินะคะทายาทโดยพินัยกรรมนั้นจะมีสิทธิ์สูงกว่าทายาทโดยธรรมหมายความว่าถ้าเจ้าของมรดกหรือผู้ตายได้ทำพินัยกรรมแบ่งมรดกเอาไว้เรียบร้อยแล้วการแบ่งทรัพย์สินต่างๆนั้นจะถูกนับตามการแบ่งมรดกตามพินัยกรรมของผู้ตายทันทีโดยไม่ต้องคำนึงถึงทายาทโดยธรรมค่ะแต่ถ้าผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้นะคะมรดกจะแบ่งให้ทายาทโดยธรรมซึ่งส่วนมากจะเป็นญาติหรือผู้สืบสายเลือดของผู้ตายโดยมีลำดับชั้นในการแบ่งมรดกตามกฎหมายดังนี้ค่ะ 1. ผู้สืบสันดานคือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วและบุตรบุญธรรม 2. พ่อแม่ของผู้ตาย 3. พี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกัน 4. พี่น้องร่วมพ่อหรือร่วมแม่เดียวกัน 5. ปู่ย่าตายาย 6. ลุงป้าน้าอาสำหรับการรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมจะใช้หลักญาติสนิทตัดญาติห่างก็คือหากทายาทลำดับต้นยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีเพียงแต่ทายาทลำดับที่ 1 2 เท่านั้นมีสิทธิ์รับมรดกทายาทในลำดับถัดลงไปไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากเจ้าของมรดกค่ะส่วนคู่สมรสก็ถือเป็นทายาทโดยธรรมเช่นกันเพียงแต่ไม่ตกอยู่ในหลักเกณฑ์ข้างต้นแต่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดก2 ส่วนคือครึ่งหนึ่งของสินสมรส
และสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายซึ่งจะมากหรือน้อยเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับว่าทายาทโดยธรรมประเภทญาตินั้นเหลือใครบ้างแต่ทั้งนี้จะต้องเป็นคู่สมรสที่มีการจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายจึงจะได้ส่วนแบ่งของมรดกโดยทางกฎหมายจะนับเหมือนเป็นทายาทชั้นบุตรค่ะนอกจากนี้นะคะในบางกรณีกฎหมายยังให้โอกาสทายาทของทายาทรับมรดกแทนหากทายาทโดยทำตัวจริงได้แก่ทายาทลำดับที่ 1 3 4 และ 6 เสียชีวิตไปก่อนเจ้าของมรดกเช่นทายาทลำดับที่ 1ถ้ามีลูกก็จะได้ไปแต่ถ้าลูกเสียชีวิตก่อนเจ้าของมรดกก็จะตกไปที่หลานซึ่งเรียกว่าผู้รับมรดกแทนที่แต่ถ้าเป็นคนไร้คู่แถมยังไม่มีทายาทโดยทำสักคนเดียวแถมยังไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้นะคะทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของแผ่นดินเพราะฉะนั้นหากต้องการจะยกทรัพย์สินให้ใครเป็นพิเศษอย่าลืมเขียนพินัยกรรมค่ะจะเห็นได้ว่าการแบ่งมรดกนั้นแม้จะไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้แต่ก็ยังสามารถแบ่งกันได้แต่จะมีความยุ่งยากในเรื่องของการจัดสรรและอาจมีปัญหาได้หากผู้ตายมีญาติพี่น้องเยอะหรือในกรณีที่ทรัพย์สินมากนอกเหนือจากความยุ่งยากในการแบ่งมรดกแล้วสิ่งที่ยุ่งยากไม่แพ้กันเลยก็คือปัญหาความขัดแย้งในการจัดสรรแบ่งปันมรดกหรือการติดตามทวงถามหนี้สินที่บุคคลอื่นเป็นหนี้เจ้ามรดกอยู่ค่ะซึ่งโดยทั่วไปผู้เป็นลูกหลานหรือญาติที่มีสิทธิ์ในมรดกก็จะยื่นคำขอต่อศาลเพื่อจัดตั้งผู้จัดการมรดกเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้อีกข้อที่ควรระวังไม่ควรละเลยก็คือการไม่แจ้งให้ผู้อื่นทราบว่าเราเนี่ยได้ทำพินัยกรรมเอาไว้นะคะเพราะหากไม่มีใครรับรู้เจตนารมณ์นี้หรือไม่รู้ที่เก็บพินัยกรรมท้ายที่สุดมรดกทั้งหมดก็อาจจะถูกแบ่งสรรปันส่วนกันไปตามกฎหมายโดยไม่ตรงกับความต้องการของผู้ทำพินัยกรรมรู้อย่างนี้แล้วหากไม่ต้องการให้เกิดความสับสนวุ่นวายหรือเกิดความขัดแย้งในครอบครัวในภายหลังก็ควรจะไปทำพินัยกรรมเอาไว้นะคะเพื่อแจกแจงว่าจะยกอะไรให้กับใครสวัสดีค่ะ